นี่คือการที่เกิดของวางอันนี้คือพระบริการก่อนเข้ามาก็คือผ่านจุดคัดกรองโควิดตรงย่านนี้ก่อนนะคะจอดรถไฟอยู่ตรงนี้ค่อยไปซื้อตั๋วเดี๋ยวเราไปเข้าดูน้ำตกกันค่ะบริเวณขวามือก็จะเป็นร้านค้านะคะแต่วันนี้เปิดร้านหนึ่งตอนนี้เราอยู่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะอยู่ทางด้านนี้ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำจะเห็นตกใจลึกๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถนะคะมีที่จอดรถคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะคะอันนี้ห้องน้ำสุขาวิชาห้องอาบน้ำมีสุขาทางด้านในค่ะเดี๋ยวเราไปน้ำตกกันนะคะอันนี้ไปจะเป็นบริเวณห้องน้ำกำลังกินข้าวโอ้มีเสือนะเสือโคร่งเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกว่ามีเสืออยู่เนี่ยมีอะไรมีเห็ดนี่นี่อันนี้อะไรเดี๋ยวนี้คือแคมป์ทั้ง2 เขตน้ำตก3 เขตลานกลางเต็นท์อยู่20